ทศชาติชาดกเตมีชาดกพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระเตมีทรงบำเพ็ญเนกขัมมบารมีขั้นสูงสุดคือทรงมีพระปณิธานแน่วแน่ว่าจะไม่กระทำการใดที่จะทำให้ต้องไปสู่นรกอีกโดยทำพระองค์เป็นคนหูหนวกเป็นใบ้และเป็นง่อยแล้วออกบวชพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้ากาสีมีพระมเหสีทรงพระนามว่าจันทาเทวีครองเมืองชื่อว่าพาราณสีทั้งสองพระองค์ไม่มีพระราชโอรสที่จะครองเมืองต่อจากพระองค์ชาวเมืองต่างพากันวิตกว่าบ้านเมืองจะระส่ำระสายหากพระเจ้าแผ่นดินไม่มีองค์รัชทายาทสืบสันตติวงศ์จึงพากันมาเข้าเฝ้ากราบทูลขอให้มีพระราชโอรสพระเจ้ากาสีทรงปรึกษาเรื่องนี้กับพระนางจันทาเทวีพระนางเห็นว่าทางเป็นไปได้มีอยู่ทางเดียวคือการรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเพื่ออาศัยบุญช่วยครั้นถึงวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำพระเจ้ากาสีจึงโปรดให้พระนางจันทาเทวีทำพิธีขอพระโอรสจากเทพเจ้าพระนางจันทาเทวีได้ทรงอธิษฐานว่าข้าพระเจ้าได้รักษาศีลอุโบสถตลอดมาขอให้บุญกุศลนี้บันดาลให้ข้าพเจ้ามีโอรสเถิดด้วยอานุภาพแห่งศีลบริสุทธิ์พระที่นั่งของพระอินทร์บนสวรรค์ก็ร้อนขึ้นเมื่อทรงทราบถึงสาเหตุนั้นว่าพระนางจันทาเทวีปรารถนาโอรสจึงพิจารณาถึงโอรสที่สมควรแก่พระนางก็ทรงเห็นว่าควรเป็นพระโพธิสัตว์พระอินทร์จึงเสด็จไปอ้อนวอนพระโพธิสัตว์ให้จุติจากสวรรค์ไปเกิดเป็นพระโอรสของพระนางจันทาเทวีเพื่อเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่โลกต่อไปพระโพธิสัตว์ก็ทรงรับถ้อยคำอ้อนวอนของพระอินทร์และในขณะนั้นมีเทพบุตรอีก500 องค์ซึ่งกำลังจะจุติเหมือนกันได้กราบทูลพระอินทร์ว่าจะจุติไปเกิดเป็นบริวารของพระโพธิสัตว์ด้วยเช่นกันพระโพธิสัตว์จึงจุติพร้อมกับเทพบุตร500 องค์โดยพระองค์เองถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางจันทาเทวีส่วนเทพบุตรอีก500 องค์ได้ถือปฏิสนธิในครรภ์ของภรรยาเสนาอมาตย์ทั้งหลายเมื่อพระนางจันทาเทวีทรงตั้งครรภ์ทั้งพระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวีทรงดีพระทัยมากรวมทั้งข้าราชบริพารและชาวเมืองต่างก็พากันดีใจเช่นเดียวกันต่างพากันใจจดใจจ่อรอวันประสูติพระราชโอรสนับแต่วันที่พระนางตั้งครรภ์เกิดมีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นคือข้าราชบริพารและชาวเมืองเกิดปิติดีใจกันทั่วหน้าหัวใจสดชื่นแจ่มใสอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนทั้งนี้คงเป็นเพราะความหวังที่จะมีพระโอรสใกล้จะเป็นความจริงครั้นครบกำหนดโทษมาศ10 เดือนแล้วในวันประสูติได้เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้นคือเกิดฝนตกทั่วทั้งเมืองพาราณสีความแห้งแล้งที่เคยมีได้เหือดหายไปหมู่ไม้นานาพันธุ์ต่างสดชื่นพระนางจันทาเทวีประสูติพระโอรสสมดังความปรารถนาพร้อมภรรยาของเหล่าเสนาอมาตย์อีก500 คนพระโอรสทรงมีรูปโฉมงดงามยิ่งนัก
ทั้งพระเจ้ากาสีพระนางจันทาเทวี และประชาชนทั้งหลายมีความยินดีเป็นที่สุดพระเจ้ากาสีจึงตั้งพระนามโอรสว่าเตมีแปลว่าเป็นที่ยินดีของคนทั้งหลายบรรดาพราหมณ์ผู้รู้วิชาทำนายลักษณะบุคคลได้กราบทูลพระเจ้ากาสีว่าพระโอรสองค์นี้มีลักษณะประเสริฐเมื่อโตขึ้นจะได้เป็นกษัตริย์แห่งทวีปทั้งสี่พระเจ้ากาสีทรงยินดีเป็นอย่างยิ่งและทรงพระราชทานนางนมแก่บุตรเสนาอามาตย์จำนวน500 นางส่วนพระโอรสทรงพระราชทานนางนมจำนวน64 นางที่มีลักษณะเลิศตามตำราคือมีรูปร่างสวยงามมีบุคลิกดีลักษณะพิเศษของแม่นมที่ได้คัดเลือกให้เลี้ยงดูพระโอรสมีลักษณะดังนี้ 1. ไม่สูงเกินไปเพราะแม่นมที่สูงเกินไปจะทำให้เด็กคอยาวเวลาดื่มนมต้องยืดคอ 2. ไม่เตี้ยเกินไปเพราะแม่นมที่เตี้ยเกินไปจะทำให้เด็กคอสั้นเวลาดื่มนมต้องหดคอ 3. ไม่ผอมเกินไปเพราะแม่นมที่ผอมเกินไปจะทำให้ขาของเด็กเสียดสีกัน 4. ไม่อ้วนเกินไปเพราะแม่นมที่อ้วนเกินไปจะทำให้เด็กเมื่อยตัวขาของเด็กจะเพลียเวลาดื่มนมจะอยู่ในท่าที่ไม่ถนัด 5. ไม่ดำเกินไปเพราะแม่นมที่ดำเกินไปจะมีน้ำนมเย็น 6. ไม่ขาวเกินไปเพราะแม่นมที่ขาวเกินไปจะมีน้ำนมร้อน 7. เต้านมไม่ยานเพราะแม่นมที่มีเต้านมยานจะทำให้เด็กจมูกแบนเวลาดื่มนมเต้านมจะย้อยลงมาทับจมูก 8. ไม่เป็นโรคหืดเพราะน้ำนมจะเปรี้ยว 9. ไม่เป็นโรคไอเรื้อรังเพราะน้ำนมจะมีรสเผ็ดวันหนึ่งพระเจ้ากาสีทรงอุ้มพระเทมีไว้บนตักขณะที่กำลังพิพากษาโจรผู้ร้าย4 คนด้วยเสียงที่ดุดังพระเจ้ากาสีตรัสสั่งให้เอาหวายที่มีหนามแหลมคมมาเฆี่ยนตีผู้ร้ายคนแรกที่มีความผิดน้อย100 ครั้งคนที่2มีความผิดมากกว่าคนแรกให้เอาโซ่ตรวนแล้วส่งไปขังคุกคนที่3ให้ประหารชีวิตส่วนคนที่4มีความผิดมากกว่าใครให้เอาเหลาเสียบทั้งเป็นแล้วปักประจานไว้หน้าประตูเมืองพระเตมีซึ่งอยู่บนตักพระบิดาได้ยินคำพิพากษาดังนั้นก็มีความตกใจหวาดกลัวทรงคิดว่าหากเราโตขึ้นได้เป็นพระราชาเราก็คงตัดสินโทษผู้ร้ายบ้างและคงต้องทำบาปเช่นเดียวกันนี้เมื่อเราตายไปก็จะต้องตกนรกอย่างแน่นอนเนื่องจากพระเตมีเป็นผู้มีบุญจึงระลึกชาติได้และทรงทราบว่าในชาติก่อนได้เคยเป็นพระราชาครองเมืองและได้ตัดสินโทษผู้ร้ายอย่างเดียวกันนี้เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ก็ต้องตกนรกอยู่ถึง 80,000 ปีได้รับความทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากเมื่อพ้นจากนรกจึงได้มาเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วจึงลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในราชตระกูลเดิมอีกครั้งพระเตมีทรงมีความหวาดกลัวอย่างยิ่งทรงลำพึงว่าทำอย่างไรหนอเราจึงจะไม่ต้องทำบาปและต้องตกนรกเหมือนที่ผ่านมา
เพราะไม่มีความทุกข์ทรมานใดจะร้ายกว่าความทุกข์ทรมานในนรกอีกแล้วขณะนั้นเทพธิดาที่คอยรักษาพระเตมีและเคยเป็นพระมารดาในชาติก่อนได้ยินคำลำพึงของพระเตมีจึงปรากฏกายให้พระองค์เห็นและแนะนำพระเตมีว่าหากพระองค์ทรงหวั่นที่จะกระทำบาปทรงหวั่นเกรงว่าจะตกนรกก็จงทำเป็นหูหนวกเป็นใบ้และเป็นง่อยเพลียอย่าให้ชนทั้งหลายรู้ว่าพระองค์เป็นคนฉลาดเป็นคนมีบุญพระองค์จะต้องมีความอดทนไม่ว่าจะได้รับความเดือดร้อนอย่างใดก็ต้องแข็งพระทัยต้องทรงต่อสู้กับพระทัยตนเองให้จงได้อย่ายอมให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาชักจูงใจพระองค์ไปจากหนทางที่พระองค์ตั้งพระทัยไว้พระเตมีได้ยินเทพธิดาว่าดังนั้นก็ดีพระทัยเป็นอย่างยิ่งจึงทรงตั้งจิตอธิษฐานว่าต่อไปนี้เราจะทำตนเป็นคนใบ้หูหนวกง่อยเพลียไม่ว่าจะมีเรื่องอันใดเกิดขึ้นเราก็จะไม่ละความตั้งใจเป็นอันขาดนับแต่นั้นมาพระเตมีก็ทำพระองค์เป็นคนหูหนวกเป็นใบ้และเป็นง่อยไม่ร้องไม่พูดไม่หัวเราะไม่เคลื่อนไหวร่างกายและไม่เสวยนมเลยพระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวีทรงมีความวิตกกังวลในอาการของพระโอรสนอกจากจะรักษาพระอาการของพระโอรสแล้วยังตรัสสั่งให้พี่เลี้ยงและแม่นมทดลองด้วยอุบายต่างๆพร้อมกับเด็กอีก500 คนดังนี้เมื่อ1 ขวบทดลองให้การให้นมผิดเวลาและให้อดนมเป็นวันๆเมื่ออายุ2 ขวบให้เด็กทั้ง500 คนเอาขนมมาล่อเมื่ออายุ3 ขวบให้เด็กทั้ง500 คนเอาผลไม้มาล่อเมื่ออายุ4 ขวบให้เด็กทั้ง500 คนเอาของเล่นมาอวดเมื่ออายุ5 ขวบให้เด็กทั้ง500 คนเอาของเสวยรสอร่อยมาล่อเมื่ออายุ6 ขวบให้เอาไฟมาขู่เมื่ออายุ7 ขวบให้เอาช้างตกมันมาไล่ขู่เมื่ออายุ8 ขวบให้เอางูมาขู่เมื่ออายุ9 ขวบให้เล่นมหรสพให้ดูเมื่ออายุ10 ขวบให้เพชฌฆาตควงดาบแสดงท่าจะฟันพร้อมกับร้องขู่คำรามเมื่ออายุ11 ขวบทดลองโดยการเป่าสังและตีกลองให้เกิดเสียงดังในห้องบรรทมเมื่ออายุ12 ขวบทำให้เกิดแสงสว่างอย่างฉับพลันขณะที่บรรทมหลับเมื่ออายุ13 ขวบเอาน้ำอ้อยมาทาตัวแล้วปล่อยให้แมงวันเกาะเมื่ออายุ14 ขวบให้นอนจมอยู่กับกองอุจจาระจนแมลงวันมาตอมเมื่ออายุ15 ขวบให้นอนบนกระเบื้องที่มีความร้อนเมื่ออายุ16 ขวบทดลองให้หญิงสาวเข้าไปเล้าโลมวิธีการทดลองทั้ง16 อย่างนั้นทำอย่างละเป็นปีและทำอย่างต่อเนื่องพระเตมีก็ยังทรงทำเป็นหูหนวกเป็นใบ้และไม่เคลื่อนไหวเลยตลอดเวลา16 ปีด้วยความทุกข์ทรมานพระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวีต่างก็เป็นทุกข์ไม่น้อยเช่นเดียวกันในที่สุดพระเจ้ากาสีก็เรียกบรรดาพราหมณ์และที่ปรึกษาทั้งหลาย
มาตรัสถามว่าพวกเจ้าเคยทำนายว่าลูกเราจะเป็นผู้มีบุญเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่เมื่อลูกเรามีอาการเหมือนคนหูหนวกเป็นใบ้และเป็นง่อยเช่นนี้เราจะทำอย่างไรดีเมื่อพราหมณ์และที่ปรึกษาเห็นพระกุมารเป็นดังนั้นจึงพากันเปลี่ยนคำทำนายใหม่แล้วกราบทูลว่าเมื่อตอนที่ประสูตินั้นพระโอรสมีลักษณะเป็นผู้มีบุญแต่บัดนี้เมื่อได้กลับกลายเป็นคนหูหนวกเป็นใบ้และเป็นง่อยก็กลายเป็นกาลกิณีจะทำให้บ้านเมืองและประชาชนเดือดร้อนจนเกิดอาเพศ3 อย่างขึ้นได้คือ 1. พระเจ้ากาสีจะต้องสวรรคต 2. พระนางจันทาเทวีจะต้องสวรรคตและ 3. พระราชบัลลังก์อาจจะถูกโค่นได้ขอให้พระองค์สั่งให้นำพระโอรสไปฝังทั้งเป็นที่ป่าช้าเถิดพระเจ้าข้าจะได้สิ้นอันตรายพระเจ้ากาสีได้ยินดังนั้นก็ทรงเศร้าพระทัยด้วยความรักพระโอรสแต่ก็ไม่อาจแก้ไขอย่างไรได้เพราะเป็นห่วงบ้านเมืองและประชาชนจึงต้องทรงทำตามคำกราบทูลของพราหมณ์และที่ปรึกษาทั้งหลายพระนางจันทาเทวีทรงทราบว่าพระเจ้ากาสีให้นำพระโอรสไปฝังที่ป่าช้าก็ทรงร้องไห้คร่ำครวญว่าพ่อเตมีลูกรักของแม่แม่รู้ว่าลูกไม่ใช่คนง่อยเปี้ยไม่ใช่คนหูหนวกไม่ใช่คนใบ้ลูกอย่าทำอย่างนี้เลยแม่โศกเศร้ามาตลอดเวลา16 ปีแล้วถ้าลูกถูกนำไปฝังแม่คงเศร้าโศกจนถึงตายได้นะลูกรักแม้ว่าจะทรงสงสารพระมารดามากก็ตามแต่พระกุมารก็อดทนไม่แสดงอาการแต่อย่างใดพระนางจันทาเทวีได้ต่อรองกับพระเจ้ากาสีว่าจะขอรับเลี้ยงพระโอรสเองโดยไม่ให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทแต่พระเจ้ากาสีได้ตอบปฏิเสธพระนางจันทาเทวีก็ได้ตรัสอ้อนวอนอีกว่าถ้าไม่ทรงอนุญาตตลอดชีวิตก็โปรดให้ลูกอยู่ด้วยสัก7 ปีเถิดเพคะพระเจ้ากาสีก็ยังปฏิเสธถ้า7 ปีไม่ได้ขอหม่อมฉันเพียง7 วันได้โปรดเถิดนะเพคะพระเจ้ากาสีเห็นว่าไม่นานเกินไปจึงทรงอนุญาตพระนางจันทาเทวีทรงดีพระทัยมากที่ต่อรองพระสวามีได้สำเร็จทรงขอพระราชทานอำนาจอภิเษกพระโอรสให้เป็นกษัตริย์แล้วโปรดให้เชิญประทับบนคอช้างเสด็จเลียบพระนครจนรอบแล้วจึงให้เชิญเสด็จขึ้นแท่นบรรทมตลอดระยะเวลา7 วันพระนางได้สวมกอดพระโอรสอ้อนวอนให้ทำตัวเป็นคนปกติเถิดเพราะพระนางทรงเชื่อมั่นในตัวพระโอรสว่ามิได้เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นพระเตมีได้ยินดังนั้นก็ทรงสงสารพระมารดาเป็นอันมากทรงสำนึกในพระคุณของพระมารดาแต่ในขณะเดียวกันก็ทรงลำลึกว่าพระองค์ตั้งพระทัยไว้แล้วว่าจะไม่ทำการใดที่จะต้องไปสู่นรกอีกจะไม่ทรงยอมละความตั้งใจที่จะทำเป็นใบ้หูหนวกและเป็นง่อยจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาชักจูงใจพระองค์ไปจากหนทางที่ทรงวางไว้แล้วนั้น
เป็นอันขาดแม้บางครั้งถึงกับจะเผลอตัวตัดตอบออกไปเพราะความสงสารพระมารดาแต่ก็ต้องระงับพระทัยไว้อย่านะเตมีอย่าใจอ่อนเจ้าทนมาได้16 ปีแล้วฉะไหนจะทิ้งความตั้งใจของเจ้าเองเล่าพอครบวันที่ 7พระเจ้ากาสีจึงตรัสสั่งให้นายสารถีชื่อสุนันทะนำพระเตมีขึ้นรถเทียมม้าอวมงคลพาวิ่งออกนอกประตูเมืองไปฝ่ายนายสุนันทะตั้งใจจะขับรถม้าออกประตูเมืองทางด้านตะวันตกแต่เทวดาดลใจให้ขับออกไปทางด้านตะวันออกแทนพอไปถึงป่าช้าผีดิบแห่งหนึ่งนายสุนันทะก็เตรียมขุดหลุมจะฝังพระเตมีซึ่งขณะนั้นพระองค์ประทับอยู่บนราชรถทรงลำพึงว่าตอนนี้เราพ้นจากความทุกข์ว่าจะต้องเป็นพระราชาพ้นจากความทุกข์ว่าจะต้องทำบาปเราได้อดทนตลอดเวลา16 ปีไม่เคยเคลื่อนไหวร่างกายเลยเราจะลองดูว่าเรายังคงเคลื่อนไหวได้หรือไม่มีกำลังร่างกายสมบูรณ์หรือไม่ลำพึงแล้วพระเตมีก็เสด็จลงจากราชรถทรงเคลื่อนไหวร่างกายทดลองเดินไปมาก็ทราบว่ายังคงมีกำลังร่างกายสมบูรณ์เหมือนคนปกติจึงทดลองยกราชรถก็ปรากฏว่าทรงมีกำลังยกราชรถขึ้นกวัดแกว่งได้อย่างง่ายดายจึงเสด็จไปหานายสุนันทะที่กำลังก้มหน้าก้มตาขุดหลุมอยู่พระเตมีตรัสถามนายสุนันทะว่าท่านเร่งรีบขุดหลุมไปทำไมท่านจะใช้หลุมทำประโยชน์อันใดนายสุนันทะตอบคำถามโดยไม่ได้เงยหน้าดูขึ้นว่าเราขุดหลุมจะฝังพระโอรสของพระเจ้ากาสีเพราะพระโอรสเป็นง่อยเป็นใบ้และหูหนวกพระเจ้ากาสีจึงตรัสสั่งให้ฝังเสียจะได้ไม่เป็นอันตรายแก่บ้านเมืองพระเตมีจึงตรัสว่าเดี๋ยวก่อนนายสุนันทะเราไม่ได้เป็นใบ้ไม่ได้หูหนวกและไม่ง่อยเปลี่ยท่านจงเงยหน้าขึ้นดูเราเถิดถ้าท่านฝังเราเสียท่านก็จะประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นธรรมนายสุนันทะสารถีเงยหน้าขึ้นดูเห็นพระเตมีก็ยังจำไม่ได้จึงถามว่าท่านเป็นใครท่านมีรูปร่างงดงามราวกับเทวดาท่านเป็นเทวดาหรือว่าเป็นมนุษย์ท่านเป็นลูกใครทำอย่างไรเราจึงจะรู้จักท่านพระเตมีตอบว่าเราคือเตมีกุมารโอรสพระเจ้ากาสีผู้เป็นพระราชาของท่านถ้าท่านฝังเราเสียท่านก็จะได้ชื่อว่าทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรมพระราชาเปรียบเหมือนต้นไม้ตัวเราเปรียบเหมือนกิ่งไม้ท่านได้อาศัยร่มเงาไม้ถ้าท่านฝังเราเสียท่านก็จะได้ชื่อว่าทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรมนายสุนันทสารถียังไม่เชื่อว่าเป็นพระเตมีที่ตนพามาพระเตมีทรงประสงค์จะให้นายสุนันทสารถีเชื่อจึงตรัสอธิบายให้เห็นว่าหากนายสารถีจะฝังพระองค์ก็ได้ชื่อว่าทำลายมิตรทรงอธิบายว่าผู้ไม่ทำลายมิตรจะไปที่ใดก็จะมีคนคบหามากจะไม่อดอยาก
ไปที่ใดก็มีผู้สรรเสริญบูชาโจรจะไม่ข่มเหงพระราชาไม่ดูหมิ่นจะเอาชนะศัตรูทั้งปวงได้ผู้ไม่ทำลายมิตรเมื่อมาถึงบ้านเรือนก็จะได้รับอาหารอันบริบูรณ์หมู่ญาติและประชาชนจะพากันชื่นชมยกย่องผู้ไม่ทำลายมิตรย่อมได้รับการสักการะเพราะเมื่อเราสักการะแล้วย่อมได้รับการสักการะตอบเมื่อเราเคารพบูชาแล้วย่อมได้การเคารพบูชาตอบผู้ไม่ทำลายมิตรย่อมรุ่งเรืองเหมือนกองไฟรุ่งโรจน์ดังเทวดาเป็นผู้มีมิ่งขวัญสิริมงคลประจำตนอยู่เสมอผู้ไม่ทำลายมิตรจะทำการใดก็สำเร็จผลโคที่เลี้ยงไว้จะมีลูกมากหว่านพืชลงในนาก็จะงอกงามแม้จะพลัดตกจากเหวจากภูเขาจากต้นไม้ก็จะไม่เป็นอันตรายผู้ไม่ทำลายมิตรศัตรูไม่อาจข่มเหงได้เพราะเป็นผู้มีมิตรมากเปรียบเหมือนต้นไทรใหญ่มีรากติดต่อพัวพันลมแรงก็ไม่อาจทำให้ล้มได้นายสุนันทสารถีได้ยินพระเตมีตรัสยิ่งเกิดความสงสัยจึงเดินมาดูที่ราชรถก็ไม่เห็นพระกุมารที่ตนพามาครั้นเดินกลับมาพินิจพิจารณาพระเตมีอีกครั้งก็จำได้และดีใจมากจึงทูลว่าข้าพระเจ้าจะพาพระองค์กลับวังขอเชิญเสด็จกลับไปครองพระนครเถิดพระเตมีตรัสตอบว่าเราไม่กลับไปวังอีกแล้วเราได้ตัดขาดจากความยินดีในสมบัติทั้งหลายเราได้ตั้งความอดทนมาเป็นเวลาถึง16 ปีอันราชสมบัติทั้งพระนครและความสุขความลื่นเริงต่างๆเป็นของน่าเพลิดเพลินเราไม่ปรารถนาจะหลงอยู่ในความเพลิดเพลินนั้นไม่ปรารถนาจะกระทำบาปอีกเราจะไม่ก่อเวรให้เกิดขึ้นอีกแล้วบัดนี้เราพ้นจากภาระนั้นแล้วเพราะพระบิดาพระมารดาปล่อยเราให้พ้นจากราชสมบัติมาแล้วเราพ้นจากความหลงไหลในกิเลสทั้งหลายเราจะขอบวชอยู่ในป่าช้านี้แต่ลำพังเราต่อสู้จนได้ชัยชนะในจิตใจของเราแล้วเมื่อตัดดังนั้นพระเตมีความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งลำพึงกับพระองค์เองว่าผู้ที่ไม่รีบร้อนผู้ที่มีความอดทนย่อมได้รับผลสำเร็จด้วยดีแต่อยู่ในป่าอาจมีอันตรายได้นะพระเจ้าข้านายสุนันทกราบทูลไม่มีอันตรายหรอกพระเตมีตรัสตอบคนที่บวชแล้วย่อมปลอดภัยไม่มีใครทำอันตรายหรอกเพราะคนบวชแล้วย่อมเสียสละทุกอย่างไม่แสวงหาผลประโยชน์เมื่อไม่แสวงหาผลประโยชน์ก็ไม่มีการกระทบกระทั่งเมื่อไม่มีการกระทบกระทั่งก็ไม่มีศัตรูที่จะมาทำร้ายนายสุนันทสารถีได้ฟังก็เกิดความยินดีทูลพระเตมีว่าจะขอบวชอยู่กับพระเตมีในป่าแต่พระองค์เห็นว่าหากนายสุนันทสารถีไม่กลับไปเมืองจะเกิดความสงสัยว่าพระองค์หายไปไหนทั้งนายสุนันทสารถีราชรถเครื่องประดับทั้งปวงก็สูญหายไปควรที่นายสุนันทสารถีจะนำสิ่งของทั้งหลายกลับไปพระราชวังทูลเรื่องราวให้พระบิดา
และพระมารดาทรงทราบเสียก่อน แล้วจึงค่อยกลับมาบวชเมื่อหมดภาระแล้วนายสุนันทสารถียอมปฏิบัติตามที่ทรงแนะนำและได้ทูลขอเอาคำปฏิญญาของพระเตมีว่าจะไม่เสด็จไปที่ไหนจนกว่าพระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวีและชาวเมืองมาเฝ้าในโอกาสข้างหน้าพระเตมีทรงให้คำมั่นตามที่นายสุนันทสารถีขอไว้พระอินทร์เมื่อทราบว่าพระเตมีตัดสินพระทัยออกบวชแน่ก็ทรงมีพระบัญชาให้พระวิสุกรมเทพบุตรมาเนรมิตอาสมสถานที่พักกลางวันและสถานที่พักกลางคืนไว้ถวายบริเวณอาสมมีสระบัวมีต้นไม้และผลไม้ไม่จำกัดฤดูกาลและได้เนรมิตเครื่องบริขารคือผ้าเปลือกไม้สีแดงสำหรับนุ่งห่มหนังเสือสำหรับพาดบ่าหาบสำหรับใส่ผลไม้ป่าและไม้เท้าเมื่อพระเตมีกุมารเสด็จไปทางที่อาสมตั้งอยู่ทันทีที่ทอดพระเนตรเห็นก็เข้าใจได้ว่าเทวดาเนรมิตไว้ให้พระองค์จึงทรงอธิษฐานพระทัยถือบวชจากนั้นทรงเปลื้องเครื่องทรงออกแล้วกรองผ้าเปลือกไม้สีแดงแทนหยิบหนังเสือพาดบ่ากล้าวผมเป็นมวยยกหาบใส่บ่าแล้วถือไม้เท้าก้าวออกจากอาสมเดินจงกรมอยู่คู่หนึ่งก็ทรงเปล่งอุทานว่าการบวชนี้ช่างทำให้เราเป็นสุขแท้จากนั้นเสด็จกลับเข้าอาสมประทับนั่งบนอาสนะใบไม้แล้วตั้งพระทัยเจริญพรหมวิหารจนได้บรรลุฌานสมาบัติณที่นั้นภายในวันนั้นเองฝ่ายนายสุนันทะได้กลับไปกราบทูลพระเจ้ากาสีว่าพระเตมีกุมารมิได้พิกลพิการแต่ทรงมีรูปโฉมงดงามและตัดได้ไพเราะเหตุที่แซงทำเป็นคนพิกลพิการก็ไม่เพราะปรารถนาจะครองราชสมบัติไม่ปรารถนาจะก่อเวรทำบาปอีกต่อไปเมื่อพระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวีได้ทรงทราบก็ทรงปลื้มปิติยินดีโปรดให้จัดขบวนเสด็จพร้อมสับด้วยขบวนรถเทียมม้าขบวนช้างและรับสั่งเชิญชวนให้ชาวเมืองออกเดินทางไปเยี่ยมพระเตมีกุมารด้วยกันเพราะนับตั้งแต่ที่รับสั่งให้นำพระโอรสไปฝังทั้งเป็นพระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวีก็ไม่สนพระทัยในราชสมบัติแม้แต่น้อยทรงคิดถึงแต่พระโอรสบ้านเมืองที่เคยคาค่ำไปด้วยผู้คนอื้ออึงไปด้วยเสียงทักทายกลับว่างเปล่าและเงียบสงบคล้ายกับเมืองล้างเมื่อทั้งสองพระองค์ได้รับข่าวอันเป็นมงคลหัวใจที่ห่อเหี่ยวก็กลับเบิกบานคล้ายดอกไม้ได้รับแสงอาทิตย์ยามเช้าชาวเมืองก็อิ่มเอิบใจคล้ายกันขณะนั้นพระเตมีทรงผนวดแล้วประทับอยู่ในบรรณศาลาซึ่งเทวดาเนรมิตไว้ให้เมื่อพระบิดาพระมารดาเสด็จไปถึงพระเตมีจึงเสด็จออกมาต้อนรับทักทายปราศัยกันด้วยความยินดีพระเจ้ากาสีเห็นพระโอรสผนวดเป็นฤาษีเสวยใบไม้ลวกเป็นอาหารและประทับอยู่ลำพังในป่าจึงตรัสถามว่าเหตุใดยังมีผิวพรรณผ่องใสร่างกายแข็งแรงพระเตมีตรัสตอบพระบิดาว่าอาตมามีร่างกายแข็งแรงผิวพรรณผ่องใสเพราะไม่ต้องโศกเศร้าถึงอดีต
ไม่ต้องรอคอยอนาคตอาตมาใช้ชีวิตให้เป็นไปตามที่สมควรในปัจจุบันคนพาลนั้นย่อมสูบซีดเพราะมัวโศกเศร้าถึงอดีตเพราะมัวรอคอยอนาคตพระเจ้ากาสีตรัสตอบว่าลูกยังหนุ่มยังแน่นแข็งแรงจะมามัวเมาอยู่ทำอะไรในป่ากลับไปบ้านเมืองเถิดกลับไปครองราชสมบัติมีโอรสธิดาเมื่อชราแล้วจึงค่อยมาบวชพระเตมีตรัสตอบว่าการบวชของคนหนุ่มย่อมเป็นที่สรรเสริญใครเล่าจะนอนใจได้ว่ายังเป็นหนุ่มยังอยู่ไกลจากความตายอายุคนนั้นสั้นนักเหมือนอายุของปลาในเวลาน้ำน้อยพระเจ้ากาสีตรัสขอให้พระเตมีกลับไปครองราชสมบัติทรงกล่าวชักชวนให้นึกถึงความสุขสบายต่างๆพระเตมีจึงตรัสตอบว่าวันคืนแม้จะล่วงเลยไปผู้คนมีแต่จะแก่เจ็บและตายจะเอาสมบัติไปทำอะไรทรัพย์สมบัติและความสุขทั้งหลายเอาชนะความตายไม่ได้อาตมาพ้นจากความผูกพันทั้งหลายแล้วไม่ต้องการทรัพย์สมบัติอีกแล้วเมื่อพระเจ้ากาสีได้ยินดังนั้นจึงเห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ในการออกบวชทรงประสงค์ที่จะทิ้งราชสมบัติออกบวชพระมเหสีและเสนาข้าราชบริพารทั้งปวงรวมทั้งบรรดาประชาชนทั้งหลายในเมืองพาราณสีก็พร้อมใจกันออกบวชบำเพ็ญเพียรโดยทั่วหน้ากันไม่นานนักพระเตมีก็ได้บรรลุฌานสมาบัติเมื่อมรณภาพจากโลกนี้ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์พ้นจากความผูกพันในโลกมนุษย์ทั้งนี้เพราะพระเตมีทรงมีความอดทนมีความตั้งใจอันมั่นคงแน่วแน่ในการที่จะไม่ก่อเวรทำบาปทรงมุ่งมั่นอดทนจนประสบความสำเร็จดังที่หวังเหมือนดังที่ทรงลำพึงว่าผู้ที่ไม่รีบร้อนผู้ที่มีความอดทนย่อมได้รับผลสำเร็จด้วยดีคติธรรมบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีเมื่อมีความมุ่งมั่นตั้งใจกระทำสิ่งใดแล้วจงอดทนทำความมุ่งมั่นนั้นอย่างหนักแน่นและความภาคเพียรอันเด็ดเดี่ยวแน่วแน่นั้นย่อมนำบุคคลไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง